จับได้แล้วจ้ะหยุดหมุนแล้วหมดรอบนะครับหมดรอบแล้วแหมพี่ตามันวิ่งไม่ยอมหมุนกันเลยนะมาเลยครับมีบัตรแล้วลงมาเลยจ้าลงมาแล้วหนึ่งออกใช้สามที่บอกลงมาแล้วทำไมใส่เสื้อขาวมานี่มองไม่เห็นเลยนะโอ้โหขาวเป็นฉันเลยสูงเท่าเลยเฮ้ยเขาจะเลยเขาจะเลยไม่ชิ่งเหรอครับยืนบอกมือยังไม่ชิ่งเหรออะไรนะเราไปชมมาเตรียมตัวเลยจ้าอย่าปล่อยให้สมาธิยังถึงหันเรานานนะจ๊ะโอ้คนใหญ่นะครับซึ่งเราก็มีครับเข้าคนใหม่ก็เอาไปเลยนะครับเข้าคนใหม่ก็รับไปเลยนะครับเอาวงละบาทเดียวครับวงละบาทเดียวครับ5 วงครับ10 บาทครับได้5 วงครับนะครับวงละบาทครับ5 วงครับ5 วงครับ10 บาทครับโดนเข้าคนใหม่ก็รับไปเลยครับเลยนะครับเข้ามาดาวน์ระบายครับวงกันไปกันที่วัดบ้านคนใหม่มาเลยนะครับวงละบาทเดียวนะครับได้5 วงครับเอาวงละบาทเดียวครับบาทเดียววงละบาทเดียวเข้าคนไหนก็รับไปเลยนะครับวงกันไปคาราบาวเลยพอคนใหญ่นะครับสมัยนี้เลยนะรับไปเลยนะครับเข้าคนไหนรับไปเลยนะเอาวงละบาทเดียวนะครับวงละบาทเดียวนะ5 วงมา10 บาทครับ5 ลาแบบที่นะครับโอ้คนใหญ่มันเยอะจังเลยนะเข้าคนไหนก็เอาไปเลยนะครับเข้าคนไหนก็รับไปเลยนะครับเอาวงละบาทเดียว5 วงครับ10 บาทนะครับแล้วก็ลองเล่นดูได้นะครับ5 วงไม่10 บาทนะครับเอาวงละบาทเดียวครับ5 วงครับ10 บาทนะครับแล้วก็5 วงครับ10 บาทครับเอาตรงกลางด้วยดูไม่ได้นะครับเอาวงละบาทครับวงละบาทครับเอาไว้10 บาทนะครับเอาคนไหนก็รับเลยนะครับเอาเข้ามาครับเอาคนไหนก็รับเลยนะครับได้ส่งจากฟาร์มนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยนะคะมีเล็กเป็นถ้วย60ใหญ่น้อยเดียวค่ะพี่เอาแบบไหนดีคะเป็นถ้วยเนาะได้เลยไหมจ๊ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยว2 ตัว50แล้วก็ตัวต
ไปเรียบร้อยนะคะคูปอง20 บาทเป็นที่อย่าลืมได้ไปเลยใช้วันนี้เลยนะคะ เขาอยากเขาหมั่นไส้จริงๆขับรถชนหลายรอบแล้วชนไม่ถึงเรื่องรถเป็นตัวแล้วให้เรื่องรถเป็นตัวแล้ว เนี่ยเหรอกะทิเนี่ย